เที่ยวเกาะเหนือประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งประเทศนิวซีแลนด์จะมีเกาะหลักคือเกาะเหนือและเกาะใต้เกาะเหนือเป็นเกาะสำคัญที่ใหญ่เป็นอันดับ14ของโลกมีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า 75% ของทั้งประเทศเลยนะครับเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงอย่างเวลลิงตันซึ่งคนมักจะเข้าใจผิดนะครับว่าโอ๊คแลนด์เป็นเมืองหลวงเพราะว่าเมืองโอ๊คแลนด์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์เกาะเหนือจะโดดเด่นด้วยความหลากหลายทางภูมิประเทศทั้งภูเขาไฟน้ำพุร้อนชายหาดและป่าไม้รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมของชาวเมารีรวมเดินทางไปกับพวกเราได้เลยครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นคลิปเก่าเดินทางช่วงต้นเดือนพฤษภาคมช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเพิ่งมีเวลาตัดคลิปนะครับหลังจากดองคลิปมานานหลายปีข้อมูลและสถานที่บางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงดูจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นของเราทั้งคู่ได้นะครับเปรียบเทียบกับคลิปปัจจุบันได้เป็นอย่างดีฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่เราเที่ยวเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะครับเราก็นั่งเครื่องบินจากเมืองไครสต์เชิร์ชเกาะใต้มาลงที่โอ๊คแลนด์เกาะเหนือใครอยากดูทริปเที่ยวเกาะใต้ก็กลับไปย้อนดูได้นะครับทาง YouTube ช่องไทยสไตล์ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ถึงเกาะเหนือแล้วก็ไปรับรถเช่าแล้วไปทานอาหารเวียดนามนะครับเดินช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียมีผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยเยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็ขับรถกลับไปพักที่บ้านชมพู่กันก่อนได้พักเหนื่อยจากการเดินทางทำกับข้าวที่บ้านกินกันนะครับเดินเล่นพักผ่อนในสวนหลังบ้านชมพู่ได้กลับบ้านบ้างให้หายคิดถึงต้นอะไรนี่ดูขายอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลย ต้นอะไรนะปิโจว่าเนี่ยดูร่วงเต็มเลยเยอะมากกินไม่ไหวมีมะกรูดงามมากหนาวอ่ะต้นใหญ่มากอ่ะได้ถึงบ้านแล้วหนาวเข้าข้างในกันเถอะโอดงามไหมมีจานดาวเทียมด้วยเดี๋ยวเราตัดไปฝากเพื่อนแล้วขนาดนี้เช้าวันต่อมานะครับก็ขับรถไปทำธุระจัดการเรื่องต่างๆทั้งเรื่อง Family Doctor เรื่องใบขับขี่ประเทศนิวซีแลนด์เอกสารธนาคารทำธุระกันทั้งวันเลยนะครับตอนค่ำก็ไปช้อปปิ้งหาของอร่อยกินกันวันรุ่งขึ้นนะครับก็ไปเจอเพื่อนๆนัดกินติ่มซำที่ร้านอาหารจีนชมพู่ชอบร้านนี้มากเลยนะครับร้านประจำของเขาเลยแล้วก็ขับรถไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเพื่อนกันนะครับพูดคุยทักทายให้หายคิดถึงเพื่อนพาขับรถเที่ยวไปชิมไวน์ตามไร่ไวน์ต่างๆนะครับบรรยากาศดีมากคุณป้าเจ้าของไร่ไวน์ก็ใจดีแล้วก็ขับรถไปเที่ยวที่ The Hunting Lodge เป็นไร่ไวน์ถัดไปอีกนะครับไวน์นิวซีแลนด์รสชาติดีราคาไม่แพงเลยครับโดยเฉพาะไวน์ขาวอย่างฟินเลยตอนเย็นนะครับเราก็ขับรถไปเที่ยวชายหาดสีดำนะครับมูลิวายชายหาดแปลกดีนะครับมีสีดำจากดินภูเขาไฟเราเดินขึ้นด้านบนนะครับไปที่หน้าผาไปชมนกแกนเน็ตริมหน้าผานกเยอะมากเลยครับเป็นอะไรหาดสีดำนี่ใช่ Black Sand วันรุ่งขึ้นนะครับเราขับรถไปเที่ยวเมืองมาทามาธานะครับเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะที่เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชุดของ The Lord of the Ring และเรื่อง The Hobbitหมู่บ้านฮอบบิทนะครับถูกสร้างขึ้นอย่างละเอียดอ่อนและใส่ใจในรายละเอียดนะครับตั้งแต่บ้านฮอบบิทที่มีประตูกลมๆสนามหญ้าสีเขียวขจีไปจนถึงสวนดอกไม้และพืชพันธุ์ต่างๆที่ทำให้บรรยากาศดูเหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีอย่างแท้จริงเลยนะครับสถานที่สำคัญในหมู่บ้านฮอบบิทนะครับก็จะมีบ้านของบินโบและเฟโดนะครับแบ็กกิน
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในเรื่อง The Lord of the Ring และ The Hobbit นะครับบ้านนี้มีประตูหน้าต่างสีเขียวตั้งอยู่บนเนินเขาที่มีวิวทิวทัศน์ที่งดงามก็จะมีกรีนดากอนอินนะครับโรงเตรียมที่เป็นจุดรวมตัวของชาวฮอบบิทนักท่องเที่ยวนะครับสามารถเข้าไปชมในโรงเตรียมนี้ได้เช่นกันนะครับลองไปกินชิมเบียร์ฮอบบิทที่มีการผลิตขึ้นโดยเฉพาะของที่นี่นะครับปาร์ตี้ทรีนะครับต้นไม้ใหญ่ที่เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงของชาวฮอบบิทในภาพยนตร์ The Lord of the Ring งานวันเกิดของบิลโบแบ็กกินนะครับก็จัดขึ้นที่นี่มาธรรมท่านะครับมีภูมิประเทศที่สวยงามและเป็นธรรมชาติมีทุ่งหญ้าเขียวขจีและมีเนินเขาที่งดงามใครทันภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ Windows XP ก็จะเห็นภาพเนินเขาที่นี่ก็จะคล้ายกันเลยนะครับทำให้มาธรรมท่าเหมาะสำหรับการสร้างฉากหมู่บ้านฮอบบิตันนะครับที่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าชาวฮอบบิทซึ่งเป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์ทั้งใน The Lord of the Ring และเรื่อง The Hobbitเราขับรถต่อไปเที่ยวเทปูเอียเมืองโลโตลัวกันนะครับเทปูเอียนะครับเป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนโพฮูตูนะครับซึ่งพ่นน้ำสูงถึง30 เมตรเลยนะครับควันขาวพวยพุ่งขึ้นมาน่าชมมากครับน้ำพุร้อนเทปูควันเต็มที่นี่เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะได้ทำความรู้จักกับศิลปะและวัฒนธรรมของชาวเมาลีผ่านการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะครับที่รวบรวมและจัดแสดงประวัติและสิ่งที่น่าสนใจเอาไว้นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือการเที่ยวชมหุบเขาที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำพุร้อนที่มีไอพวยพุ่งขึ้นมาเป็นระยะนะครับโดยเฉพาะบริเวณบ่อน้ำพุร้อนโปฮูตูนะครับที่เป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกใต้ที่จะปะทุขึ้นสู่ท้องฟ้าประมาณทุก1 ชั่วโมงหรือราว20 ครั้งต่อวันที่ความสูงประมาณ30 เมตรมากเลยเป็นน้ำพุนะน้ำพุร้อนตามธรรมชาติสูงข้างบนที่จุดขาวๆก็จะเป็นดวงจันทร์นี่เป็นแอ่งปิดท้ายด้วยอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆนะครับหลังจากท่องเที่ยวมาทั้งวันตื่นเช้ามาเราไปโพลินีเซียนสปานะครับไปแช่น้ำแร่นะครับเพื่อผ่อนคลายเราเลือกแช่ห้องส่วนตัวนะครับแช่น้ำแร่ชมวิวสบายตัวมากเลยครับโพลินีเซียสปาหรือโพลินีเซียนสปานะครับเป็นสปาชื่อดังในเมืองโลโตลัวที่ให้บริการลงแช่น้ำพุร้อนและสปาในแบบต่างๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวภายในโพลินีเซียสปาก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนจำนวน28 สระนะครับซึ่งใช้น้ำแร่จากบ่อน้ำพุร้อนใต้พิภพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมาใช้ที่นี่นะครับจึงทำให้น้ำแร่มีความเป็นกรดและน้ำแร่มีความเป็นด่างโดยน้ำพุร้อนที่นี่นะครับจะมีความเป็นกรดเล็กน้อยจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยส่วนน้ำพุร้อนก็จะมีความเป็นด่างเล็กน้อยจะช่วยในเรื่องผิวพรรณให้ดีขึ้นนะครับโพลินีเซียนสปาได้รับรางวัลทางด้านสปาและการท่องเที่ยวมากมายที่นี่จึงเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเกาะเหนือที่ไม่ควรพลาดเลยครับโอ้นกบินเต็มไปหมดเลยครับเราแหวงคนแล้วก็ขับรถต่อไปเที่ยวในตัวเมืองนะครับเราเที่ยวเมืองโลโตลัวนะครับขับรถออกไปเที่ยวธรรมชาติที่กรีนเลคและบูเลคนะครับไปเดินชมวิวธรรมชาตินะครับแล้วก็แวะเที่ยวเรดวูดทรีวอล์กนะครับป่าสนแดงที่มีอายุยาวนานหลายร้อยปีนะครับตอนนี้เรามาที่เรดวูดเป็นต้นสนแดงที่ใหญ่มากสูงเสียดฟ้าเลยกลัวไหมเด้งดึงอยู่เนี่ยใหญ่มากอ่ะนี่ครับเรดวูดใช่ต้นไม้เย็นเลยนี่ครับสนแดงต้นใหญ่มากด้วยมีใหญ่กว่านี้อีกข้ามกันต่อไป
Redwood Tree Walk นะครับเป็นกิจกรรมเดินชมป่าที่เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของเมืองโรโตรัวเลยนะครับเราจะเดินชมป่า Redwood ที่มีอายุ100 กว่าปีขึ้นไปนะครับไปบนสะพานแขวนจำนวน28 สะพานบนระดับความสูงตั้งแต่9 ถึง 20 เมตรรวมระยะทางประมาณ700 เมตรนะครับซึ่งสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับเราจะเห็นต้นสนแดงต้นใหญ่ๆนะครับเทียบกับขนาดตัวเราได้นะครับเราดูตัวเล็กไปเลยต้นสนแดงใหญ่มากเป็นสะพานที่ก็ใช้ขึงเป็นสลิงไงพาดระหว่างต้นแต่ละต้นก็มีฐานเดินรอบนะพอประมาณสะพานแต่ละสะพานก็จะจุได้มีป้ายเขียนบอกไว้แม็กซิมัมไม่เกิน8 คนข้างล่างก็เป็นเส้นทางเดินป่านะครับสะพานนี้ค่อนข้างกว้างไม่ถึงกับกว้างมากนะครับโอ้นี่เรดวูดสนแดงแต่ละจุดก็จะบอกข้อมูลสำคัญของสนแดงชนิดพันธุ์ดอกเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงมาจากไหนถือว่าเป็นเส้นทางเดินป่าที่น่าเดินไม่นานเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยช่วงเดินบนสะพานอาจจะมีแกว่งบ้างนี่เป็นสะพานที่เล็กนะครับแม็กซิมัมเดินสูงสุดไม่เกิน8 คนนะครับสนแดงครับสนแดงวัดแต่ละจุดก็จะบอกข้างล่างก็จะมีเส้นทางเดินป่าง่ายๆเป็นทางเดินป่าดูสนแดงนะครับเรดวูดนี่ครับเรดวูดต้นใหญ่มากกลางคืนเราไปเที่ยวหมู่บ้านทามากิเมารีกันนะครับสัมผัสวัฒนธรรมชนเผ่าได้ร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆของเผ่าเมารีได้แลบลิ้นทักทายกันด้วยนะครับแดบ
ตื่นเช้ามานะครับเราได้ไปเที่ยว Government Garden นะครับเป็นสวนสาธารณะที่สวยงามรวมถึงพิพิธภัณฑ์และประวัติศาสตร์ของโรโตรัวเป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ข้างทะเลสาบโรโตรัวใกล้กับใจกลางเมืองเลยนะครับรัฐบาลนิวซีแลนด์สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนทั่วไปโดยมีทั้งพื้นที่ของสวนที่ตกแต่งอย่างร่มรื่นสวยงามนะครับรวมถึงโรงแช่น้ำพุร้อนโรงน้ำชาและพิพิธภัณฑ์ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศนิวซีแลนด์โดยเป็นจุดถ่ายภาพนะครับและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมประจำเมืองแล้วก็ออกเดินทางไปเที่ยวอุทยานความร้อนใต้พิภพไวโอตาปูเทอร์มัลวันเดอร์แลนด์เป็นอุทยานความร้อนใต้พิภพท่ามกลางหุบเขาที่เกิดจากภูเขาไฟและความร้อนใต้พิภพมีสภาพพื้นที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนและสระโคลนสีสันสดใสที่มีไอระเหยขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะครับเป็นดินแดนที่มีทิวทัศน์ที่มหัศจรรย์และหาชมได้ยากเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเสร็จจากไวโอตาปูนะครับก็ขับรถไปเที่ยววูกะฟอร์ไปกินกุ้งริมแม่น้ำแล้วก็ไปชมน้ำตกสีฟ้าที่สวยงามเที่ยวฮูกะฟอร์เสร็จนะครับก็ขับรถไปพักที่มิเลเนียมโฮเทลทาวโปเรามาเมืองทาวโปกันนะครับโรงแรมสวยริมทะเลสาบทาวโปนะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์และภูมิภาคออสเตรเลเซียมีขนาดเท่ากับประเทศสิงคโปร์เลยนะครับและมีความสวยงามจากผืนน้ำสีเขียวอมฟ้าที่ใสสะอาดและมักมีไอหมอกปกคลุมทะเลสาบในตอนเช้านะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่งดงามเป็นอย่างมากเป็นจุดท่องเที่ยวและถ่ายภาพอันยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของเกาะเหนือและยังมีกิจกรรมทางน้ำนะครับอย่างเช่นการล่องเรือและการเล่นแพนเดิลบอร์ดให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกด้วยเราเดินเล่นเมืองทาวโปไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศยามเย็นช่างโรแมนติกจริงๆครับอะไรตัวอะไรเนี่ยห้องพักสวยมากเลยติดหาดกินหญ้าเลยห่านฟ้าหรือว่าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเอาห่านดินนี่ห่านหรือหงส์ nice view วิวสวยมากพักกันที่ห้องนี้ทำไรอ่ะทำไมมันสารพัดนกเป็ดอย่างนั้นนะเราเดินเที่ยวแล้วก็ไปทานอาหารอินเดียอร่อยมากเลยนะครับ
เมืองสงบน่าเที่ยวจริงๆครับตื่นเช้ามาก็ไปเดินเล่นริมทะเลสาบหน้าโรงแรมนะครับแล้วก็ไปกินอาหารเช้าในตัวเมืองไปชมเมืองทาโปนะครับเราไปเดินดูเรือที่จอดตามท่าเรือนะครับบรรยากาศดีมากเราเห็นเครื่องบินลอยน้ำนะครับโฟลดเพลนบินไปมาเราก็เลยอยากขึ้นเครื่องบินไปชมวิวบ้างก็เลยไปติดต่อนะครับและได้ไปขึ้นโฟลดเพลนชมวิวเมืองทาโปกันนะครับ Okay, mate. So you're right across. ได้ลองขับเครื่องบินนิดหน่อยนะครับโดยมีนักบินประกบด้านข้างผมได้บินบนซ้ายขวาเล็กน้อยนะครับวิวด้านบนสวยมากเห็นวิวภูเขาไฟอยู่ไกลๆได้ขึ้นเครื่องบินลอยน้ำเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากครับแล้วก็ขับรถต่อไปชมถ้ำหนอนเรืองแสงไวโตโมเคฟนะครับล่องเรือนอนชมหนอนเรืองแสงที่อยู่ตามผนังถ้ำเสมือนนอนชมดาวเลยนะครับแล้วก็ขับรถกลับบ้านที่โอ๊คแลนด์ตื่นเช้ามาได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่ทำงานเก่าของชมพู่ที่โอ๊คแลนด์สกายทาวเวอร์นะครับพูดคุยทักทายได้ทานอาหารร่วมกันนิดหน่อยให้หายคิดถึงกลางคืนก็นัดเพื่อนไปหาอาหารจีนทานกันต่อนะครับแล้วก็เตรียมตัวกลับประเทศไทยในวันรุ่งขึ้นเป็นการเดินทางท่องเที่ยวเกาะใต้และเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ที่น่าประทับใจจริงๆครับกดติดตามและไปเที่ยวด้วยกันนะครับ